มื่อคืนนี้เวลา 19 นาฬิกานะฮะตำรวจสภ.ปากเกร็ดได้รับแจ้งว่ามีเสาไฟฟ้าล้มเพราะว่าเกิดพายุนะครับฝนตกหนักนะครับหลายพื้นที่นะครับเมื่อคืนบริเวณซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 38 ตำบลบางตลาดอำเภอปากเกร็ดนนทบุรีครับนี่เจ้าหน้าที่ไปก็ไปเจอนะฮะเสาไฟฟ้าแรงสูงที่ปากซอย 4 ต้นครับโอ้แล้วก็ในซอยภายในซอยอีก 12 ต้นนะฮะเป็นเสาแรงต่ำนะฮะขนาด 220 โวลต์ 16 ต้นเสาแต่ละต้นเนี่ยสูงประมาณ 12 เมตรเมื่อคืนนี้ก็เลยทำให้ไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างเลยนะครับนี่ตั้งแต่ถนนเลียบคลองประปาไปจนถึงเมืองทองธานีนะฮะใครที่อยู่แถวนั้นเจ้าหน้าที่ก็รีบไปช่วยกันแก้ไขนะครับแล้วเบื้องต้นเนี่ยมีคนบาดเจ็บเล็กน้อย1 คนนะครับเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ได้รับความเสียหาย2 คันหลังคาบ้านเรือนประชาชนไม่ทราบจำนวนครับเพราะว่าเกิดพึ่งเมื่อคืนนะฮะเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าก็ใช้เวลาในการแก้ไขปัญหาใน2 ชั่วโมงนะครับก็สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าได้นะนี่ลองฟังชาวบ้านแถวนั้นดูนะครับทีแรกลมมันมาเนี่ยมืดมาเลยขาวโพลนมาเลยแล้วก็หมุนแบบล้มปุ๊บเลยโอ้โหเห็นแล้วแบบน่ากลัวไม่เคยเห็นที่ไหนอ่ะล้มทีเดียวเป็นอย่างนี้เลยสภาพนี้เลยเหรอปุ๊บมาเลยแล้วก็เป็นลูกมาเลยเป็นลูกเลยมาในขาวแม่มองไม่เห็นเลยแถวเนี้ยแล้วทำยังไงครับคืนนี้ต้องนอนร้อนนะคะไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าวันนี้ครับนี่แหละครับสภาพเมื่อคืนนี้นะฮะแถวนนทบุรีเดี๋ยวท่านผู้ชมอยู่ที่ไหนบ้างนะครับที่ฝนตกหนักเมื่อคืนนี้ได้รับความเสียหายถ้าเผื่อว่าเราไม่ได้รายงานก็พูดคุยเข้ามาที่ Facebook ไลฟ์สำนักข่าวไทยก็เยอะนะคะเท่าที่เห็นภาพเมื่อวานก็มีปทุมธานีด้วยนะคะที่เสาไฟ